เสียงเรื่องไซเฟอร์รหัสลับข้ามเวลาลักประพันธ์โดย Swag Girl LEB พากย์เสียงโดยวาวานสีน้ำเงินผลิตโดย Swag Girl Lab Studio สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พ.ศ. 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติมห้ามคัดลอกทำซ้ำดัดแปลงหรือนำส่วนหนึ่งส่วนใดในนวนิยายไปเผยแพร่ต่อโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของงานการละเมิดลิขสิทธิ์ถือเป็นการกระทำที่มีความผิดทางกฎหมายมีโทษทั้งจำคุกและปรับ Chapter 3 Reflection เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นช่างเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคฤหาสน์ของตระกูลฉีกำลังเกิดความวุ่นวายเพราะหาตัวสะใภ้ใหญ่ไม่พบตั้งแต่เมื่อคืนหวังเหว่ยร้อนใจนอนไม่หลับเพราะเมียที่รักหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยซ้ำลูกชายยังงอแงร้องหาหม่าม้าไม่หยุดแต่เด็กน้อยก็ไม่อาจฝืนร่างกายได้ร้องไห้จนหลับไปในอ้อมอกของผู้เป็นพ่อโดยทั้งคู่หารู้ไม่ว่าเฟยลี่ได้ตายจากโรคนี้ไปแล้วด้วยฝีมือของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้และเป็นผู้ที่ทุกคนไว้ใจอย่างถึงที่สุดหาเจอไหมมีใครเจอร่องรอยอะไรบ้างรายงานมาเสียงเหี้ยมดุดันถามลูกน้องในชุดดำที่ยืนเรียงแถวกันอยู่หลังกลับมาจากการค้นหาซ้อใหญ่ของตระกูลฉี่ทั้งคืนไม่ครับนายท่านพวกเราตามหากันทั่วเมืองแล้วคนเดียวพวกมึงหาไม่เจอได้ยังไงพวกเราตามหากันแล้วครับนายท่านพยายามแล้วครับพวกเราพยายามตามหาแล้วครับนายท่านหวังเหว่ยลุกขึ้นจากบัลลังก์ของหัวหน้าแก๊งหลงซิ่งพันคิดว่าอำนาจมืดในมือของเขาไร้ประโยชน์ถึงเพียงนี้เชียวหรือแค่เมียคนเดียวยังตามหาไม่พบได้อย่างไรกันเมื่อคืนตัวเฮียกลับมากี่โมงก่อนหน้านี้ไปไหนมาอาซาหรือจะมาถามตอนนี้ให้ได้อะไรเฮียพวกเรากำลังลำดับเหตุการณ์เฮียก็ตอบมาเถอะทุกคนเลยซูรี่นายอยู่ที่ไหนตั้งแต่เมื่อวานเย็นเหมยฮวาน้องสาวคนสุดท้องของบ้านถามด้วยน้ำเสียงจริงจังผมไปทำงานที่นายใหญ่ครับใช่เฮียสั่งให้ซูรี่ไปแล้วตาเฟิงไม่รู้เลยเหรอว่าซอไปไหนนายเป็นคนของซอนะตัวติดกับซออย่างกับอะไรดีซอหายไปตั้งแต่เย็นแต่นายไม่ร้อนใจเนี่ยนะหรือเว้ยกำลังสงสัยคนนี้มากที่สุดเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนรับใช้คนสนิทจะไม่รู้ว่าเจ้านายไปไหนเรื่องนี้ชักจะมีเงื่อนงำแล้วล่ะตาเฟิงนายอยู่ที่ไหนเมื่อคืนหวังเหว่ยถามย้ำก็อย่างที่ผมบอกไปซอบอกว่าจะไปข้างนอกคนเดียวไม่ให้ผมไปด้วยผมก็ไม่สามารถขัดคำสั่งซอได้นายท่านก็รู้อีกอย่างท่าทีที่ดูมีเรื่องอยากจะพูดแต่ไม่ยอมพูดทำให้หวังเหว่ยหงุดหงิดเป็นที่สุดอะไรพูดออกมาจะอ้ำอึ้งทำไมเสียงทุ้มทรงพลังตวาดเสียงรั่นคนฟังสะดุ้งโหยงด้วยความหวาดกลัวจนต้องรีบบอกออกไปปากคอสั่นทุกครั้งที่ซอจะไปหาคุณรูซือซอจะไม่ให้ผมไปด้วยครับได้ฟังดังนั้นสติก็ขาดพึงหูดับเพราะโกรธจัดขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินชื่อของศัตรูฝั่งตรงข้ามและชายที่เมียเขาเอามาเป็นชู้เพื่อประชดตนซูรี่เอารถออกพวกมึงตามกูมาเตรียมอาวุธให้พร้อมวันนี้แก๊งหมิงยู่มันต้องตายไปจากซินซิตี้นายท่านครับอะไรเจอซอแล้วครับเสียงดังโวยวายอะไรกันการปรากฏตัวของเฟยลี่ทำให้ผู้ร้ายที่เล้นกายอยู่ตกใจไม่น้อยเพราะลงมือฆ่าไปเองเมื่อคืนแต่แล้วคนตายเดินมาอยู่ตอนหน้าไม่ให้ตกใจก็กระไรอยู่เธอไปไหนมาหวังเหว่ยเข้าไปกระชากแขนเมียเต็มแรงเพราะยังหลงเหลืออารมณ์โกรธคู่อริแต่เฟยลี่ไม่ตอบมองหน้าคนตรงหน้าหลากหลายความรู้สึกแทนหนึ่งในนั้นมีความสับสนเพราะโรแวนยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่สิหวังเหว่ยหน้าเหมือนโรแวนอย่างกับคนเดียวกันต่างแค่ไม่มีจุดเล็กๆสีดำทรงเสน่ห์ที่ใต้ตาข้างขวาจ่าเฟยเดาได้ในไม่กี่วินาทีต่อมาว่านี่คงเป็นโรแวนอีกคนในโลกคู่ขนานใบนี้เธอไปไหนมา
เฟย เจ้าพ่อคาดคั้นแล้วบีบแขนที่เล็กกว่าตัวเองมากแรงขึ้นเพราะกำลังเข้าใจผิดว่าเมียไปหาชู้มาแล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยคุณนี่เธอยังโกรธเฮียเรื่องนั้นอยู่เหรอเอาล่ะตอนนี้เฟยลี่รู้แล้วว่าตัวเองพลาดอย่างหนักที่เรียกหวังเว่ยด้วยสรรพนามเช่นนั้นเฮียก็ไม่ได้ถามนะไอ้ฉิงอยู่ที่ไหนเสียงนุ่มตอบกลับไปอย่างแนบเนียนในเวลาต่อมาซอไปเป็นอะไรนะครับหริวเว่ยทักทายเมื่อเห็นความผิดปกติบางอย่างแต่ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนเฟยลี่ขมวดคิ้วคนที่นี่ปฏิบัติกับเขาเช่นผู้หญิงเลยหรือไงเฟยลี่ตัวจริงใช้ชีวิตแบบไหนกันนะแต่เพื่อไม่ให้ใครสงสัยเขาจึงต้องตามน้ำไปไม่เป็นอะไรพาฉันไปหาไอ้ฉิงทีคุณหนูยังไม่ตื่นแต่ผมจะพาซอไปครับเป็นต้าเฟิงที่อาสาเนื่องจากเป็นหน้าที่เขาต้องคอยปฏิบัติรับใช้เจ้านายไปสิฉันไปด้วยค่ะซอเหมยฮวาขอตามไปอีกคนให้หลังมาได้เฟยรี่ถอนหายใจอย่างโล่งอกงานนี้ไม่ง่ายเสร็จแล้วไหนจะต้องตามหารายชื่อ The Keeper ไหนจะต้องมาปลอมตัวให้เนียนอีกมากไปกว่านั้นก็คือทหารอย่างเขาต้องกลายมาเป็นเจ้าพ่อแล้วคนบ้านนี้ก็ตัวละครเยอะเหลือเกินจะทำอย่างไรไม่ให้เผยพิรุธเขาตามหากันทั้งคืนโดยไม่รู้เลยว่าลื้อไปนอนกุกอยู่กับคนของมิงยู่ทิ้งลูกทิ้งผัวไปเสวยสุขสวมเขาให้หลานอัวพอหรือยังล่ะอาเฟยผู้ที่คอยดูความเป็นไปของบ้านเอ่ยขึ้นพร้อมปรากฏตัวต่อหน้าทิ้งห่าวอี้ค่ะอามาสองเมียรองของหวังเว่ยขานรับอย่างพร้อมเพรียงหรือดูไว้นะหากไม่พักดีสักวันก็จะได้ตายอยู่ข้างถนนดูซอเขาไว้เป็นตัวอย่างสักวันเขาจะทำให้ลือสองคนเห็น จ่าเฟยรู้ได้ทันทีว่าเฟยลี่ตัวจริงเป็นศัตรูกับอาม่าของหวังเว่ยคนไม่หวังดีด้วยแทบจะรอบด้านแล้วเขาจะทำยังไงแล้วนี่เขาต้องตอบกลับไปแบบไหนถึงจะแนบเนียนสีลิปสติกสวยดีนะครับอาม่าสีแดงสดเชียวว่าจบก็ส่งยิ้มบางให้ก่อนจะคล่อมศีรษะทำความเคารพแล้วเดินจากไปก่อให้เกิดความงุนงงแก่ทุกคนซอไปไหนมาครับเดี๋ยวฉันจะบอกนะขอฉันเจอไอ้ฉิงก่อนเฟยลี่รีบบอกปัดเพราะอยากหนีสถานการณ์เสี่ยงเอาตัวไม่รอดและอยากจะรีบพบกับลูกของเฟยลี่ด้วยเมื่อไปถึงเด็กชายวัย5 ขวบก็กำลังร้องไห้โยเยกับพี่เลี้ยงหลังตื่นนอนเขาร้องไห้คิดถึงมาม่าใจจะขาดและด้วยอารมณ์ที่ไม่มั่นคงจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมพลังพิเศษที่มีอยู่ในตัวได้ข้าวของที่อยู่ในห้องจึงลอยอยู่ในอากาศอย่างนั้นเมื่อเห็นภาพสองขาก็ก้าวเดินไปหาอย่างไม่คิดมากมันแทบจะเป็นสัญชาตญาณเลยก็ว่าได้ไอ้ฉิงมาม่าไปไหนมาครับเด็กน้อยน่ารักกระโดดลงจากเตียงวิ่งเข้าไปกอดคนที่คิดว่าเป็นผู้ให้กำเนิดก่อนที่สิ่งของจะตกลงสู่พื้นเมื่อเด็กน้อยมีสติมากพอเฟยลี่เลยรู้ว่าเด็กคนนี้มีพลังเหนือมนุษย์เช่นเขาม้าไปทำงานมาครับไม่ร้องไห้แล้วนะคนพูดพิจารณาใบหน้าเด็กชายไปด้วยมองอย่างไรก็เหมือนกับเขาเป็นส่วนมากแล้วยิ่งมีแก้มย้อยยิ่งทำให้น่ารักเข้าไปอีกมันทำให้เฟยลี่เอ็นดูเด็กคนนี้แล้วนึกย้อนไปถึงคำสั่งเสียที่ได้ยินเมื่อคืนเขาจะดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดีเลยอย่าทิ้งไอชิงอีกนะอย่าทิ้งไม่ครับไม่ทิ้งเลิกร้องไห้ก่อนนะคิดถึงมาม่าทหารแบบเขาแถมยังไม่มีครอบครัวมักเป็นธรรมดาที่จะรับมือกับเด็กไม่ได้เขาเริ่มส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปหาเหมยฮวาซึ่งเป็นคนที่เขายังไม่รู้จักชื่อเลยด้วยซ้ำเกาเหมยว่าไอ้ฉิงไปอาบน้ำก่อนดีไหมคะแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีไหมเอ่ยจริงด้วยเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวกับหม่าม้าไงครับเดี๋ยวเจ็กเฝ้าไว้ให้เลยหม่าม้าไม่หายไปไหนแน่นอนหม่าม้าไม่ไปไหนครับหนูไปอาบน้ำก่อนนะเฟยลี่ได้ทีเสริมเพื่อให้เด็กน้อยหยุดร้องไห้และโชคดีที่เป็นอย่างนั้นเมื่อคืนซอไปไหนมาครับไม่ได้ไปริวเว่ยถามเมื่อไอ้ฉิงออกจากห้องไปแล้ว
พร้อมกับพี่เลี้ยงและต้าเฟิงไปไหนไม่ได้ไปหาดูซื้อใช่ไหมคะซอเหมยฮวาเป็นคนต่อบทสนทนาให้สมบูรณ์เธอถามน้ำเสียงค่อนข้างแข็งอยู่ในทีลู่ซือคือใครวะนี่คือสิ่งที่เฟยลี่คิดจึงทำให้อ้ำอึ้งไม่ได้ตอบอะไรออกไปกระทั่งมีเสียงกระแอมไอดังมาจากประตูเป็นหวังเหวยที่ยืนอยู่จ้องเข้ามาด้วยท่าทีน่ากลัวเรามีเรื่องต้องคุยกันออกมาที่สวนพูดเสร็จร่างสูงก็เดินออกไปไม่รอเฟยลี่จึงได้ทีเอาตัวรอดด้วยการรีบเดินตามไปไม่อย่างนั้นต้องมานั่งตอบคำถาม2 คนนี้แล้วก็จะไปสวนของบ้านไม่ถูกอีกทั้งคู่เดินเข้าไปในสวนมีต้นไม้และดอกไม้สวยงามมากมายถูกตกแต่งอย่างงดงามถูกดูแลอย่างดีพวกเขาเดินไปตามทางโดยไม่มีคำพูดใดราวกับหวังเหว่ยกำลังกดดันเฟยลี่แต่อีกคนไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเขาสังเกตสิ่งรอบตัวบ้านของหวังเว่ยใหญ่จนเรียกว่าคฤหาสน์ได้แถมยังมีบ้านที่ใหญ่รองลงมาอีก3 หลังตั้งอยู่ใน3 ทิศหันหน้าเข้าหากันทั้ง4 หลังโดยล้อมสวนและสระน้ำที่มีศาลาอยู่ตรงกลางทหารเงินเดือนน้อยถึงกับตาค้างอ้าปากหวอกับความร่ำรวยนี้ความเงียบอยู่นานเกินไปสุดท้ายเจ้าพ่อเป็นฝ่ายหมดความอดทนเสียเองจนต้องพูดออกมาก่อนเมื่อคืนเธอไปไหนมาก ลับบ้านป้ากับม้าบอกว่าเธอไม่ได้ไปเราทะเลาะกันอยู่ไงผมให้พวกเขาบอกเองว่าอยู่ที่นั่นจ่าเฟยจำได้ถึงบทสนทนาก่อนหน้านี้ที่หวังเว่ยถามว่าเขายังไม่หายโกรธอีกเหรอเลยเอาตัวรอดได้เฉียดฉิวงั้นเฮียจะไม่ถามละตอนนี้มีตำรวจใหม่ย้ายมาที่เมืองมันทำให้งานเรามีปัญหาเธอต้องไปจัดการกับเฮียตอนนี้เหรอใช่ต้องไปกันเลยเราต้องไปหลายที่อ๋อแล้วก็เรื่องที่เธอขอไว้ที่ว่าจะแยกแก๊งกลับไปเฮียไม่ให้นะเราแต่งงานกันก็ถูกต้องแล้วที่แก๊งเฟยหลงกับแก๊งหลงซิ่งจะควบรวมกันแบบนี้แต่งงานกันแล้วทำไมต้องรวมล่ะในเมื่อก่อนหน้านี้ยังไม่แต่งงานก็สร้างแก๊งใครแก๊งมันมาเองแบบนี้ไม่เรียกชุบมือเปิบหรออันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวที่เฟยลี่ไม่เข้าใจเป็นอย่างมากเธอพูดอะไรออกมาใบหน้าหล่อเริ่มไม่สบอารมณ์อีกครั้งถึงกับหยุดเดินแล้วหันไปจ้องหน้าสวยไม่วางตาก็แค่สงสัยเธอก็เป็นหัวหน้าแก๊งเทียบเท่ากับเฮียมีเกียรติเทียบเท่ากันทุกอย่างลูกน้องก็เคารพนับถือเธอมากแม้แต่คนของเฮียก็ยกเธอเป็นนายใหญ่เช่นกันแล้วเธอมาพูดแบบนี้ได้ยังไงผมขอโทษคำนี้คือคำที่ไม่ได้ยินมาเนิ่นนานหวังเหว่ยถึงกับขมวดคิ้วเข้มชะงนแต่ก็ปล่อยผ่านไปไม่ให้เสียบรรยากาศวันนี้เขาอารมณ์เสียมามากพอแล้วไปกันเถอะต้องไปกินข้าวกับอ้ายฉิงก่อนผมถึงจะไปเมื่อเป็นเรื่องของลูกชายเจ้าพ่อใหญ่ก็ไม่เคยที่จะขัดอยู่แล้วพวกเขาจึงพากันไปทานข้าวซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่โตอลังการเกินกว่าที่ทหารต๊อกต่อยอย่างเฟยลี่จะเคยพบเจอได้แต่เขาสติแตกอยู่ไม่นานก็ได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลสำคัญมาได้เยอะพอที่จะเอาตัวรอดในบ้านหลังนี้ได้บ้างแล้วและอาม่าแทบจะเป็นคนเดียวเลยที่รับมือได้ยากไปโรงเรียนนะลูกเดี๋ยวป้ากับม้าจะไปรับหนูตอนเย็นสายมากแล้วรีบไปนะครับหวังเหว่ยคุยกับลูกก่อนจะวางร่างปุ๊กลุกให้เด็กน้อยเดินเองเพื่อเข้าไปที่รถเก๋ง4 ประตูสีดำดีไซน์คลาสสิกหรูหราอย่าง Mercedes-Benz 300e เป็นที่นิยมมากในปี 1990 คนรวยเท่านั้นถึงจะมีไว้ครอบครองสัญญานะครับอ้ายฉิงหันไปคุยกับผู้ให้กำเนิดสัญญาครับม้ากับป้าจะไปรับหนูตอนเย็นเมื่อสบายใจแล้วก็ยิ้มแฉ่งอย่างน่ารักให้ทุกคนในบริเวณนั้นใจละลายและไม่นานก็ขึ้นรถจากไปเธอไปเปลี่ยนชุดซะเฮียจะรอในรถเร็วนะเราต้องไปหลายที่ต้าเฟิงพาซ้อใหญ่ไปครับนายท่านซ้อเชิญทางนี้ครับเฟยลี่เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นเพียงแค่มาที่นี่ยังไม่ครบวันเพราะเขาเป็นคนฉลาดและจดจำอะไรได้มากผมเตรียมน้ำไว้ให้ซอแล้วนะครับแล้วก็เตรียมชุดไว้ให้แล้วด้วยทางด้านนี้อยากให้ผมช่วยอาบน้ำไหมครับฮะไม่เป็นไรนายไปเถอะถูกปฏิบัติดีเสียจนเกรงใจอย่างแรกที่ต้องทำความเคยชินก็คือสิ่งนี้สินะ
เขาคิดก่อนจะเข้าไปอาบน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ที่ดีไซน์สวยมากแต่ไม่ได้มิดชิดนักมีเพียงที่กั้นฉากบางๆกั้นเอาไว้ที่อ่างอาบน้ำขนาดใหญ่กลางห้องอีกทั้งยังมีกลิ่นหอมคลุ้งให้ผ่อนคลายอะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยอย่างกับราชาเลยบ่นอุบอิบได้ไม่นานก็รีบจัดการตัวเองดีนะที่ชุดของเขาที่ใส่มามันกลมกลืนกับคนที่นี่ไม่งั้นได้ตอบคำถามยาวแน่ว่าแล้วก็ถอดชุดออกลงมือชำระล้างร่างกายเสร็จแล้วก็หมายจะแต่งตัวลงไปหาหวังเว่ยแต่ทว่าชุดที่เห็นมันดันไม่ใช่สิ่งที่คาดไว้ตาเฟิงนี่ชุดของฉันเหรอครับซอใส่แบบนี้ประจำมีอะไรเหรอครับกี่เผาเนี่ยนะผู้ชายใส่กี่เผากระโปรงโอ้ยจะบ้าตายเว้ยเฟยลี่ตะโกนถามในใจแล้วหยิบกี่เผาสีแดงลายมังกรยาวไปถึงข้อขาทว่าก็แหวกข้างยาวขึ้นจนเห็นขาอ่อนมาใส่อย่างยอมจำนนนำซ้ำยังมีการแต่งหน้าแต่งตาอีกเสียด้วยนะทหารอย่างเฟยลี่ไม่ถูกกับของแบบนี้เลยนี่มันเกินไปสำหรับเขามากกลับไปโลกของเขาได้เมื่อไหร่เขาจะยื่นขอเลื่อนยศไปเลยถึงจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาต้องมาเจอในโลกนี้ซ้อมมาแล้วครับนายท่านหวังเว่ยมองออกไปนอกรถเมื่อซูลี่บอกสายตาของเขามองเฟยลี่ไม่วางตาสวยนั่นคือคำเดียวที่เขาจะบรรยายออกมาได้เมียเขาช่างงดงามสง่าเหมาะสมกับเขานักเขาภูมิใจที่ได้เฟยลี่มาครอบครองในสายตาเจ้าพ่อเฟยลี่ดูดีทุกกระเบียดนิ้วทว่าความจริงนั้นส้นสูงที่แสนจะลำบากกำลังทำพิษกับคนใส่อย่างแรงพางในหัวก็ถามเฟยลี่ตัวจริงในโลกนี้ตลอดเวลาว่าใช้ชีวิตแบบนี้ไปได้อย่างไรเชิญครับซอต้าเฟิงเปิดประตูให้ซอใหญ่เข้าไปนั่งเคียงข้างนายใหญ่ของพวกเขาแล้วเข้าไปนั่งข้างคนขับซึ่งก็คือมือขวาของหวังเว่ยเธอสวยมากโดนหอมไปฟอดใหญ่ถึกกับเครื่องค้างไปเลยทีเดียวแต่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็โดนจู่โจมใหม่ฝ่ามือใหญ่โอบร่างที่เล็กกว่าตัวเองเข้ามาแนบชิดมากขึ้นแล้วจูบซอกคอหอมก่อนที่จะเกินเลยไปมากกว่านี้จมูกโด่งหยุดชะงักทำไมไม่ได้กินดอกกุยวาเธอไม่ใช้น้ำหอมผมรีบก็เลยลืมแต่ถึงไม่มีน้ำหอมตัวเธอก็หอมมากริมฝีปากร้ายเริ่มซุกซนอีกครั้งคราวนี้มือไม้ก็ลูบไล้ที่ขาอ่อนไปตามรอยแหวกของกี่เผานี่เราต้องยอมเหรอวะแต่ถ้าไม่ยอมก็ไม่เนียนความแตกก็อยู่ยากเลยดิเผลอๆโดนฆ่าด้วยถ้าเขารู้ว่าเรามาจากโลกอื่นแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกมั้งคิดซะว่าเป็นผู้ก่อกันแล้วกันหน้าเหมือนกันขนาดนี้เฟยรี่เถียงกับตัวเองในสมองพยายามหาคำตอบและปลอบใจตัวเองก่อนจะปล่อยให้สามีของคนอื่นหาเศษหาเลยจากร่างกายตัวเองสามารถอ่าน NC ต่อได้ที่ลีดอะไรนะคะเราจะไปไหนกันริมฝีปากบางไม่หยุดที่จะทำรอยสีกุหลาบตรงซอกคอขาวราวกับมึนเมาไม่ยอมพูดจามือก็บีบเค้นร่างกายเร้าความรู้สึกจนเฟยลี่ต้องเอ่ยปากอะไรออกมาบ้างไม่ใช่เวลาถามไหนว่างานสำคัญไงจะเสียงานเอานะใจเย็นๆก่อนสิสามารถอ่าน NC ต่อได้ที่ลีดอะไรนะคะปากก็บอกให้หยุดแต่ร่างกายเริ่มจะไหลไปตามคำเชิญชวนเฟยลี่จะเพลียงพล้ำให้หวังเว่ยไหมเฮียจะเอาเธออยู่เฉยๆสามารถอ่าน NC ต่อได้ที่ลีดอะไรนะคะสามารถฟัง NC ฉบับอันคัทแบบไม่เซ็นเซอร์ได้ในนิยายเสียงที่จะลงในเร็วๆนี้ที่เมพนะคะแม่งเอ้ยกำลังได้อารมณ์เลยถ้างานไม่สำคัญจริงหวังเว่ยไม่มีทางหยุดแน่ต่อให้ต้องทำรักกันบนรถตอนนี้เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเขาทำกับเฟยลี่บ่อยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามหรือไม่ว่าจะตอนไหนส่วนพวกลูกน้องก็เคยชินกันหมดแล้วและรู้ดีว่าเจ้านายมีความต้องการสูงด้วยกันทั้งคู่เฮียไม่เคยเห็นกำไรอันนี้มือหนาจับข้อมือบางมาดูเมื่อพบเห็นกำไลหยกอีกอันที่ไม่คุ้นตาซึ่งมันเป็นนาฬิกาอัจฉริยะของเฟยลี่ที่แปลสภาพมาเป็นเครื่องประดับเพื่อให้กลมกลืนกับโลกนี้
เพิ่งซื้อมาน่ะ สวยไหมครับ เธอใส่แล้วดูดี เดี๋ยวเฮียซื้อให้อีก เฟยลี่ยิ้มหวานให้คนหล่อข้างๆ แล้วโล่งอกที่ไม่ถูกจับได้ หัวใจเต้นรัวไม่หยุดทั้งที่ไม่ได้มีอะไร อาจเพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยที่ทำให้หัวใจจะหลุดจากขั้ว ตำรวจที่มาใหม่ มันไปทำลายซ่องเรา ผู้ที่มีฟีโรโมนพิเศษที่ลูกค้าต้องการถูกช่วยออกไป เฮียต้องไปดูว่าเสียหายแค่ไหน ต้องจัดการอะไรบ้าง แล้วเฮียก็จะพาเธอไปดูยาใหม่ที่เพิ่งผลิตเสร็จ ไปลองกัน เฮียว่าเธอจะชอบแน่ เป็นทหารแต่ต้องมาทำเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ เฟยลี่อยากจะกัดลิ้นตายไปเลย แต่ติดที่ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ เขาคงต้องทำเรื่องพวกนี้อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มีบางอย่างบอกว่ามีเดอะคีปเปอร์อยู่ในโลกนี้ คุณอย่าลืมภารกิจนะคะ ในโลกนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณจากระบบขาย ฉันจึงสื่อสารกับคุณไม่ได้ตลอดเวลา แต่ฉันจะคอยช่วยคุณอย่างความสามารถ เสียงในหัวจากอุปกรณ์พิเศษส่งเสียงเข้ามาหลังจากเงียบไปนาน นั่นยิ่งเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าเขาต้องอดทนต่อทุกอย่างที่ต้องเผชิญ เพื่อเป้าหมายสำคัญที่ทำให้เขามาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นมันจะพังไม่ได้เด็ดขาด รถเบรกกระทันหันกลางสะพานข้ามแม่น้ำหวังเว่ยเอาตัวกำบังคนข้างตัวไว้ด้วยสัญชาตญาณพร้อมหยิบปืนลูกโม่ขึ้นมาพลางสอดสายตาหาต้นเหตุ เราโดนซุ่มโจมตีครับนายท่าน อย่าออกจากรถนะครับ ซูรี่มือขวาของเจ้าพ่อเอ่ยด้วยความระทึกกลางวันแสกๆยังทำแบบนี้ได้เฟยลี่รู้แล้วว่าที่นี่มันเมืองเถื่อนของจริงไม่นานชายชุดดำนับ10ก็พุ่งตรงมาที่รถหนึ่งในพวกมันใช้ขวานทุบบานกระจกรถหมายจะเข้ามาทำร้ายแต่หวังเว่ยยิงแสกหน้ามันไปรายที่2พุ่งเข้ามานกปืนถูกขึ้นเกิดเสียงดังปังเลือดสาดกระเซ็นเต็มเบาะหลังทางเฟยลี่เองก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเขาไม่กลัวแม้แต่ต้องสู้มือเปล่าขาเรียวสวยที่ใส่ส้นสูงสีแดงถีบเข้าหน้าคนร้ายให้หงายหลังแล้วออกไปต่อสู้นอกรถเหมือนเช่นทุกคนจังหวะชุลมุนและความไม่คุ้นชินต่อที่นี่ทำให้ทหารไม่ทันระวังตัวเท่าที่ควรจะเป็นและเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นอาเฟยระวัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงการทั้งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะแล้วก็การกด Subscribe นะคะทำให้ Lighter Swagger มีความสุขแล้วก็หายเหนื่อยมากๆเลยค่ะมีแรงทำคลิปมาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกเยอะแยะมากมายแน่ๆเลยนะคะก็ดีใจมากๆที่ทุกคนสนับสนุน Lighter Swagger มากถึงขนาดนี้นะคะก็ขอฝากตัวแล้วก็ฝากให้ทุกคนเอ็นดู Lighter Swagger คนนี้ไปนานๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะที่รักขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะสวัสดีค่ะ